ใครเจอปัญหาไข่ขาวเหลือเยอะมั่งไหมคะเมนูนี้นะคะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะกับเมนูเค้กไข่ขาวนะคะไหลสารเสริมด้วยค่ะมีเทคนิคที่ทำให้คุณนะคะมีเค้กที่นุ่มอร่อยทานค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะนะคะโดยที่เราจะใช้ไข่ขาวนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ1ถ้วยตวงนะคะโดยช่วงแรกนะคะเราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองนะคะพอหยาบๆก่อนหลังจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะประมาณ1ช้อนชาค่ะและตีให้ขึ้นตีด้วยสปีดสูงนะคะพอตีไปได้สักคู่หนึ่งนะคะเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายค่ะค่อยๆใส่นะคะใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะจนกว่าน้ำตาลทรายจะหมดค่ะและตีด้วยสปีดสูงตลอดเวลานะคะจนตั้งยอดค่ะพอตั้งยอดนะคะต้องเป็นยอดที่ค่อนข้างแข็งนะคะอ่อนถึงแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราร่อนแป้งค่ะร่อนแป้งนะคะโดยที่เราจะใช้แป้งเค้กนะคะอยู่ที่3/4ถ้วยตวงนะคะหลังจากนั้นตะล่อมให้เข้ากันนะคะโดยใช้ความเบามือในการตะล่อมนะคะค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีความเป็นเม็ดเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเพราะถ้าเกิดยังมีเม็ดของแป้งอยู่นะคะก็จะทำให้เค้กไม่สวยงามค่ะตามด้วยเกลือนะคะเศษ1/8ช้อนชาและค่อยๆตะล่อมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนเป็นโรคไตนะคะก็ไม่ควรใส่เกลือก็ได้ค่ะตัดตรงนี้ไปค่ะท้ายค่ะกินวานิลาค่ะแล้วเราก็เอาไปอบนะใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้นะคะแล้วก็แทกพิมพ์นะคะเพื่อให้ไล่ฟองอากาศให้หมดและนำเข้าไปใส่ในหม้อแกงที่เตรียมไว้นะคะที่ตั้งอยู่บนเตาแก๊สค่ะหลังจากนั้นนะคะเราเอาไปวางนะคะในหม้อแกงของเรานะคะโดยที่เราเอาไปตั้งในหม้อแกงนะคะโดยที่ใช้ไฟกลางถึงต่ำนะคะเป็นเวลาประมาณ40นาทีค่ะจนกว่าเค้กจะเสร็จนะคะค่ะหลังจาก40นาทีผ่านไปนะคะเราเช็คด้วยไม้จิ้มฟันค่ะถ้าไม่มีเศษเค้กติดแสดงว่าเค้กสุกแล้วพร้อมที่จะตัดเสิร์ฟค่ะทีนี้นะคะเราก็ออกมานะคะเค้กไข่ขาวเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราดึงออกกันนะคะหมดปัญหาไข่ขาวเหลือกันแล้วนะคะสำหรับคนที่มีเตาอบแนะนำให้อบที่อุณหภูมิ185องศาไฟบนไฟล่าง 10-15 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับเตาของเรานั่นเองค่ะใครมีไข่ขาวเหลือนะคะเมนูนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะรับรองอร่อยทานกับกาแฟตอนเช้าหรือจะทำเป็นเค้กสุขภาพขายก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโรคไตนะคะแนะนำให้ลดในส่วนของเกลือออกนะคะเอาเกลือออกนะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันนะคะเดี๋ยวเราตัดเสิร์ฟกันค่ะเห็นไหมคะเท็กเจอร์จะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานเค้กหม้อขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะซึ่งเราสามารถทานกับซอสนะคะไม่ว่าจะเป็นซอสของสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะก็ถ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ